ครับที่น้องเขายืนอยู่หน้าห้องคนเดียวค่ะแล้วเพื่อนบอกว่าไม่เชื่ออันเนี้ยทำไมน้องรู้สึกอะไรฮะกับการดูช็อตนี้หรือเข้าใจว่าอะไรก็ได้มันทำไอช็อตไอภาพนี้มันทำปฏิกิริยาอะไรกับน้อง พี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจคือโดยส่วนตัวตอนที่พี่ตัดหนังเรื่องนี้เอาความรู้สึกพี่นะตอนที่พี่ตัดหนังเรื่องนี้หนังเรื่องเกาหลีช้างตัดมาเมื่อประมาณ8 ปีแล้วเนี่ยตอนที่พี่ตัดช็อตเนี้ยหนังเรื่องนี้พี่ทำมา8 ปีแล้วครับ8 ปีก่อนแฟนฉันไอช็อตเนี้ยจริงๆตอนแรกมันไม่ได้ถูกตอนที่พี่เขียนบทมันไม่ได้ถูกอยู่ตรงนี้หรอกมันเป็นแบบเด็กยืนคนมันเป็นช่วงท้ายเฟรมท้ายช็อตของแบบตอนที่ครูลุกออกจากเก้าอี้เดินมาจะมาถามเพื่อนว่าเชื่อไหมว่าเด็กผู้ชายคนนี้วาดรูปแล้วพี่ก็ถ่ายที่โต๊ะครูเห็นครูลุกเดินออกไปแล้วตอนท้ายเฟรมก็เห็นเด็กคนนี้ยืนอยู่คนเดียวซึ่งมันเป็นช่วงท้ายเฟรมท้ายช็อตพี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะเอามาใช้อยู่ตรงนี้แต่ว่าในวันที่พี่ถ่ายเสร็จเนี่ยด้วยความที่แสงอารมณ์แสงมันแบบดูเหงาเด็กเหลืออยู่คนเดียวแล้วมันมาเจอภาพของแบบเวลาที่ครูเดินถือหนังสือเล่มนี้ถามเพื่อนทุกคนในห้องแล้วเราจะรู้สึกว่าเราถูกโดดเดี่ยวไม่มีใครเชื่อเราเลยคือความรู้สึกมันมาตอนที่พี่ตัดต่อหนังอยู่พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้มันบอกอารมณ์อะไรบางอย่างกับหนังของเราอยู่พี่ก็เลยเอามาใส่ตรงนี้ทั้งที่จริงมันไม่ใช่ความตั้งใจตั้งแต่แรกมันก็เหมือนกันว่าเวลาทำงานก็คือพี่ก็ใช้ความรู้สึกในการทำพอเราคิดว่าเราใช้สัญชาตญาณเราในการทำว่าเฮ้ยช็อตนี้มันทำให้เด็กคนนี้รู้สึกว่าแปลกแยกตัวเองออกมาจากสังคมเพราะว่าเวลาเราพูดความจริงแล้วไม่มีใครเชื่อเนี่ยเราก็คิดว่าเวลาเรามาฉายบนเวทีเนี่ยฉายอยู่บนจอการลงชั้นอื่นเนี่ยคนดูจะรู้สึกเหมือนเรานะเนี่ยคือการทำภาพมันถึงมีอิทธิพลอย่างเงี้ยมันมีอิทธิพลของความรู้สึกกว้างแคบก็มีอิทธิพลของความรู้สึกบรรยากาศของภาพอารมณ์ของภาพก็มีอิทธิพลของความรู้สึกมีไหมมีใครอยากพูดถึงภาพไหนไหมครับครับครับอาจารย์ใช่ไหมครับแม่ครับผู้ปกครองคือจริงๆแล้วเวลาผมมีคนถามช็อตนี้เยอะมากแล้วเวลาผมไปพูดที่ไหนผมมักจะไม่ค่อยอยากเฉลยแต่ว่าวันนี้พอมาคุยกับน้องๆแล้วแบบหนังมันผ่านมา8 ปีแล้วจริงๆความตั้งใจแรกของผมคือมันกึ่งเฉลยครับมันคือจริงๆเข้าใจเกือบถูกแล้วละครับคือผมรู้สึกว่าจริงๆตอนที่ทำหนังเรื่องนี้ไม่ได้คิดว่าอยากจะแบบเป็นคนทำหนังที่จะอยู่ข้างครูหรืออยู่ข้างเด็กดังนั้นตอนที่เปิดเรื่องมาแล้วเราเห็นว่าเด็กวาดรูปเนี้ยผมจะไม่เห็นว่าเด็กมันวาดเองชัดๆนะครับไม่ได้เห็นขาตาว่าเฮ้ยเด็กมันวาดนะแล้วเราก็ยังรู้สึกเลยว่าคนทำมันอยู่ข้างเด็กแล้วครูผิดคือผมอยากให้คนดูเป็นคนตัดสินเองว่าเลือกที่จะเชื่อหรือจะฟังใครทำถูกทำผิดแต่ว่าแอบรู้สึกไกลๆคือเรื่องเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตผมเป็นเด็กคนนี้ตอนอยู่ป .1 แล้วก็เลยรู้สึกแอบมีความรู้สึกไกลๆว่าเฮ้ยในวันนั้นเราวาดเองนะเราพูดความจริงนะทำไมไม่มีใครเชื่อมันอึดอัดมากก็เลยแอบเฉลยนิดๆว่ามันมีรอยดินสอรูปช้างอยู่บนโต๊ะมันอาจจะไม่บ่งบอกอะไรหรอกแต่ว่าพี่คิดเองว่าตอนที่พี่เด็กๆเนี่ยก่อนที่พี่จะวาดรูปอะไรพี่ก็จะทดลองร่างอะไรก่อนอยู่ข้างๆจนเรามั่นใจแล้วเราถึงจะเขียนลงไปบนกระดาษเราอะไรเงี้ยคือมันสุดท้ายมันก็ไม่ใช่การคอนเฟิร์มว่าไอเด็กคนนี้วาดรูปนี้เองแต่ว่าอย่างน้อยมันมีการบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่น่าจะส่งถึงกันเหมือนที่ท่านผู้ปกครองรู้สึกแบบนั้นนะฮะมีใครอยากพูดถึงช็อตไหนไหมครับนะครับช็อตที่มีเรียนโต๊ะที่2ที่ครูไปถามว่าเชื่อไหมแล้วเขามองรอดหนังสือไปเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นแล้วเขาหยุดไปพักหนึ่งแล้วเขาแค่บอกว่าไม่เชื่อคือที่จริงตามความรู้สึกผมแล้วเด็กคนนั้นหลังจากที่มองรอดหนังสือแล้วเขาควรจะบอกว่าเชื่อแต่กลับบอกว่าไม่เชื่ออย่างเงี้ยมันทำให้แบบรู้สึกมันขาดแล้วรู้ไหมว่าเพราะอะไรคิดไหมว่าเพราะอะไรทำไมน้องผู้หญิงคนนั้นถึงตอบว่าไม่เชื่อเขา
ตอบว่าไม่เชื่อกันมากันเกือบหมดแล้วแล้วมันจะเหลือคนเดียวถ้าเขาตอบว่าเชื่อก็จะถูกแตกแยกออกไป เก่งมากเนาะอ๋อคือจริงๆเนี่ยน้องภาพยนตร์มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ผู้กำกับถ่ายทอดแล้วคนดูคิดจะคิดตรงหรือคิดไม่ตรงกับพี่ได้จริงๆน้องอาจจะคิดไม่ตรงกับพี่แบบ100%นะคือในมุมมองของพี่อ่ะพี่มองว่าด้วยความที่ไม่รู้นะเด็กไทยมันก็เจออย่างเงี้ยอาจารย์ผมไม่รู้ว่าอาจารย์เนาะคือหมายว่าคือวันที่ครูเดินถือหนังสือเล่มนี้มันมาจ่อหน้าเราอย่างเงี้ยเชื่อไหมแล้วครูไม่เชื่อเนี่ยเราจะตอบว่าเชื่อไหมล่ะเราก็ตัวสั่นขาดีๆแล้วรู้ว่าตอบว่าไม่เชื่อเนี่ยโดนอาจารย์เบิร์นกระโหลกแน่หรือแบบคือเด็กไทยถูกสอนมาให้ห้ามมีความเห็นแตกต่างกับครูไม่รู้ถูกหรือเปล่าไม่นะอันนั้นคือครูไทยในยุคอดีตแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนคือครูดีๆก็มีเยอะนะครับแต่ว่าคือเด็กไทยถูกปลูกฝังมาว่าให้อันนี้เป็นความรู้สึกของพี่จริงๆแล้วก็ความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ว่าเด็กพวกเราถูกปลูกฝังมาว่าให้เชื่อในสิ่งที่ครูเชื่อให้ทำในสิ่งที่ครูชอบตอนเราเรียนหนังสือไม่ว่าจะระดับมัธยมระดับมหาลัยเราก็จะค้นพบว่าเวลาเราทำงานส่งอาจารย์เรามักจะไม่เลือกเราจะไม่ทำงานแบบที่เราชอบเราจะทำงานแบบว่าอาจารย์มันต้องชอบแบบนี้แล้วทำแล้วเราจะได้ A ทำได้ 4 ทำได้ 3แล้วเราถึงทำแบบนั้นเพื่อให้อาจารย์ชอบนึกออกไหมฮะแต่พอแต่ตอนพี่เข้ามหาลัยเนี่ยพี่ก็จะค้นพบอาจารย์บางคนที่เป็นอาจารย์ที่น่ามีวิธีการสอนที่น่าสนใจมากเขาก็เดินเข้ามาในห้องเลยสอนทำภาพยนตร์นี่แหละเขาก็เดินเข้ามาในห้องเลยแล้วเขาก็บอกว่านี่คือชั่วโมงแรกพวกคุณได้เกรด A ไปหมดแล้วมันถึงได้4ไปหมดแล้วแล้วหลังจากนี้เรามาเรียนการทำหนังกันคือการทำหนังเนี่ยมันเป็นการทำหนังมันเป็นเรื่องทัศนคติของคนทำมันเป็นเรื่องสิ่งที่เราอยากจะเล่าสิ่งที่เราอยากจะพูดถึงดังนั้นถึงแม้ว่าครูจะไม่ชอบทัศนคติแบบน้องไม่ได้ชอบวิธีการทำหนังแบบน้องแต่ว่าตอนนี้คุณได้ A ไปหมดแล้วเนี่ยตอนที่ทำหนังส่งอาจารย์ในตอนท้ายชั่วโมงเนี่ยตอนสิ้นปีเนี่ยทำหนังอย่างที่น้องชอบเนี่ยมันจะไม่มีผลกับเกรดอะไรนึกออกใช่ไหมครับซึ่งพี่เจออาจารย์แบบนี้จริงนะในมหาลัยมันก็เลยมีผลว่าเราเข้าใจแล้วว่าการทำหนังเนี่ยมันคืออะไรมันคือตัวตนอ่ะมันคือตัวตนของคนทำมันไม่ใช่แบบว่าพอเราไปเรียนทำหนังปุ๊บแล้วเรารู้ว่าแบบอาจารย์คนนี้ชอบหนังตลกไม่ชอบหนังดราม่าแล้วทำหนังตลกให้อาจารย์ดูเพราะเราจะได้เกรด 4แต่ถ้าเกิดเราทำหนังดราม่าเราจะได้เกรดไม่ดีก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันถ้าเรียนทำหนังมันเป็นแบบนั้นมีความเป็นครูมาครอบงำอย่างนี้ที่ว่าเราคงไม่ได้เรียนรู้อะไรจากการทำหนังนะฮะมีไหมครับเมื่อกี้พี่ตอบน้องไปยังนะช็อตเมื่อกี้ตอบไปแล้วคือการที่ครูเดินถือมาถามคืออันนี้คือสิ่งที่พี่ว่าเป็นเสน่ห์ของภาพยนตร์ตรงที่บอกว่าที่พี่บอกว่าตอนที่ครูเดินถือสมุดวาดเขียนเนี่ยมาถามเด็กทุกคนเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบเราไม่เห็นเลยว่าเราไม่เห็นตัวครูกล้องจะจับเด็กในระดับสายตาเด็กเห็นป่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้หนังสือเล่มนี้มันอยู่ระดับบนซึ่งมันจะเป็นการเขาเรียกอะไรอารมณ์มันจะคุกคามไม่ได้ทุกดูมันถูกกดดันแล้วตัวเด็กจะดูต่ำต้อยกว่าครูซึ่งมันเป็นสถานะทางสังคมของเราอยู่ในห้องเรียนแล้วว่าเวลาครูสั่งอะไรเวลาครูบอกอะไรมันคือความถูกต้องคือถูกไม่รู้แต่มันถูกถ้าครูพูดอาจารย์โทษเลยครับคือพี่ก็เลยใช้วิธีการนี้ในการถ่ายทอดภาพตรงนี้ก็เลยเอากล้องไปตั้งในระดับสายตาเด็กไม่ตั้งในระดับสายตาครูเห็นไหมนึกออกไหมพอตั้งในระดับสายตาเด็กเราก็จะเข้าใจอารมณ์เด็กโมเมนต์นี้มันกดดันมากเลยแบบเพื่อนตอบมาหลายคนแล้วเราจะไปตอบแตกต่างกับเพื่อนมันก็ไม่ได้แต่มันได้แหละแต่พอมันได้แล้วเราอาจจะเป็นแบบไอเด็กคนที่ยืนหน้าห้องนั้นคือถูกโดดเดี่ยวซึ่งอันเนี้ยเป็นมุมมองใหม่ที่พี่แบบน่าสนใจเพราะว่าตอนที่พี่ทำพี่ไม่ได้คิดแบบนี้พี่คิดแบบว่าถูกครูกดดันแต่เนี้ยหมายถึงว่าสภาพแวดล้อมของเพื่อนกดดันเด็กคนนี้ซึ่งน่าสนใจคือเหตุการณ์เดียวกันเนี้ยเราสามารถรู้สึกกับมันได้หลากหลายนึกออกป่ะหมายถึงว่าสมมติว่าอย่างน้องแว่น2 คนเนี้ยไปเจอประสบการณ์เดินข้ามถนนแล้วรถกำลังจะวิ่งพุ่งเข้ามาชนเหมือนกันไม่ได้แปลว่า2 คนนี้จะรู้สึก
อย่างเดียวกัน หรือให้สองคนนี้เอามาเล่าว่าเฮ้ยเหตุการณ์ตอนนี้กำลังจะเดินข้ามถนนเนี่ยแล้วแบบมีรถกำลังจะพุ่งเข้ามาชนเราเนี่ยให้สองคนนี้เล่าก็เล่าไม่เหมือนกันอันนี้คือสุดท้ายแล้วมันเนี่ยพอออกทำออกมาเป็นภาพยนตร์มันคือเสน่ห์ภาพยนตร์เพราะมันจะมีตัวตนของคนเล่าอยู่นะครับ